ตั้งนั่งก่อนสิไปชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปฝากซ่องไก่สั่งไม้ลาวหลังจากที่เฮาซอยแล้วเนาะวันนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนล่างเฮาก็ล่างด้วยกบมือเนาะล่างเบิดทั้งสองหน้าให้มันละเอียดงามมันจะมีขั้นตอนอะไรเฮาไปรับชมกันเลยหลังจากที่เฮาล่างแล้วเฮาก็มาเกี่ยนฝากหนึ่งก่อนเนาะก่อนที่เฮาจะมาตัดจืดเฮาต้องแต้มตามที่เฮาต้องการแล้วเฮาก็จะมาตั้งตัวนี้ตั้งตัวกระซ่าลงตามที่เส้นเฮาต้องการบ่ถือว่าโอเคเนาะโอเคเฮาก็มาบล็อกตัวนี้เอาตัวนี้มาบล็อกใส่แล้วเฮาก็ล็อกแล้วเราก็มาตัดเบิ้งตามคือว่าไปในกีนที่เราต้องการขาตั้งเขาก็จะจืดจังสิคือเก่าเนาะเขาจับไม้มาแทกเขาแทกไม้เขาเบิ่งว่าอยู่ที่2 เส้นครึ่ง2 เส้นครึ่งเท่ากับเบื้องละ8 มิล8 มิลข้างในก็สิได้อยู่พอดีเส้นหนึ่งพอดีเนาะนั่นแหละมาเอามาหับซุ่มนำกันหลังจากที่เฮาพาเดือยแล้ววันนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนการตัดให้เป็นเดือยมันสิออกมาเป็นหน้าตานั่นแหละเฮามาเบิ่งนำกันเลยก่อนที่เราจะแต้มเส้นเราต้องยิงไม้บอกทั้ง2 ด้านแล้วสากเราจะให้มันได้สากตามขนาดถ้ามันได้สากแล้วโอเคเราก็ยิงเวลาเราแต้มไม้มันก็สิง่ายขึ้นกว่าเก่าใส่ลอตเตอร์ก่อนใส่ลอตเตอร์สำเร็จแล้วเขากลับมาใหม่2 ชิ้นแล้วตัวนี้ก็7 มิลเขากับลอตเตอร์เขามาตั้งตามขนาดมาตั้งตามขนาดของมันตามที่เขาเอาไว้ปึ๊บเขากับล็อกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วเขาก็มาบล็อกตัวนี้เหมือนเดิมเขามาบล็อกตัวนี้แล้วล็อกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็คลายออกวันนี้
ทุกครั้งก่อนที่เราจะประกอบเราต้องขัดเบิดทั้ง4ด้านเพื่อว่าเราขัดแล้วเวลาประกอบเราก็จะง่ายขึ้นเราก็จะมาฮอดขั้นตอนประกอบนะอันนี้ขั้นตอนประกอบทุกครั้งเราก็อย่าลืมใส่กาวคันบ่ใส่กาวมันบ่อยู่บีบกาวลงไปโลดแล้วเราก็เอาตัวนี้มาซุบใส่ก่อนนี่โอเคแล้วเราก็มาตามด้วยตัวนี้มาตามมาลองมันได้กันแล้วบ่ได้กันแล้วก็ตามด้วยแม็กเขานี้มันก็จะออกมาเป็นหน้าตานะมาฮอดขั้นตอนนี้ก็แม่นขั้นตอนการประกอบเป็นหน่วยเนาะวันนี้ทุกครั้งก่อนที่เราประกอบเราก็อย่าลืมเด็ดขาดใส่กาวเพราะว่าใส่กาวให้มันยึดทั้ง4ด้านเนาะมันสิออกมาเป็นหน้าตาแน่ๆเอามาเบิ่งกันเลยเด้อเบิ่งเนาะเห็นบ่มันจะเป็นหูเป็นหอยเห็นบ่เป็นหูเป็นหอยเป็นหูเบิดมันจะบ่เจ็บทุกเบื้องมันสิบ่เจ็บมันจะเป็นอย่างที่เราก็สิกบล่างมันออกให้มันเพียงกันเรามาเบิ่งนำกันเนาะวันนี้ภาพตุ่มที่มันเป็นหูเห็นบ่เขาเบิ่งกันเมื่อกี้เป็นหูวันนี้เขากบล่างเรียบร้อยจะบ่เป็นหูมันจะเรียบนี่พี่เขาเบิ่งทั้งสองข้างจะโอเคเนาะวันนี้เขาก็มีแต่ใส่หน้าแล้วมันออกมาเป็นหน้าตาเลยเขามาเบิ่งกันเนาะ
เป็นจังได๋หมู่เพื่อนหมู่ทุกคนกับงาน DIY ต่างนั่งสวยงามถูกใจหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนบ่คันถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปถ้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์56446366กับทีมงานไก่สร้างแม่ลาว